Good afternoon. สวัสดีตอนบ่ายนะครับ Is everybody ready for a nap? นะทุกคนพร้อมจะนอนนะฮะ No, we're not ready for a nap. All right, we're going to talk about volunteers. How many of you guys use volunteers? บ่ายนี้เนี่ยคุยกันเรื่องอาสาสมัครครับใครบ้างที่คุณทำงานแล้วต้องพึ่งพาอาสาสมัคร How many of you want to use more volunteers? และใครบ้างอยากมีอาสาสมัครมากขึ้น Yeah, me too. Me too. So let's talk about this. As I talked about last night, I kind of gave a bit of a history of how I started doing what I do. อย่างที่คุยเมื่อคืนนี้นะครับว่าผมเริ่มต้นรับใช้ยังไง And I've really come to have a passion for training volunteers and working with volunteers and ministering to volunteers. แล้วก็มาถึงจุดที่ได้มีส่วนในการภาระใจในการทำงานกับ volunteer แล้วก็ฝึกอบรมนะครับบรรดาอาสาสมัครเหล่านี้And when I came to First Baptist Dallas, I had a unique situation. ตอนที่ผมเริ่มรับใช้ที่คริสตจักร First Baptist เนี่ยนะครับมีสถานการณ์ที่พิเศษมากๆ We were building a very large building with some very advanced technology. เพราะว่าตอนนั้นเขาเพิ่งสร้างอาคารใหม่ครับที่มีเทคโนโลยีสูงส่งมาก But I was told I would not be able to hire any more staff. แล้วเขาก็บอกผมว่าเราเนี่ยไม่สามารถจ้างสตาฟเพิ่มได้เลยแม้แต่นิดเดียว So I was going to have to use volunteers to run this very advanced technology. เพราะฉะนั้นบรรดาระบบซับซ้อนไฮเทคทั้งหลายที่เรากำลังสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องใช้อาสาสมัครล้วนๆในการทำงาน And so I had a motivation of fear. ก็เลยเริ่มมีแรงจูงใจจากความกลัว To make sure that we could train these volunteers to do what we needed them to do. เราเองก็อยากจะฝึกอาสาสมัครทุกคนให้เขาสามารถทำสิ่งที่ควรจะทำได้ So after we got through this, and I'll explain the process in a little bit. เดี๋ยวจะค่อยๆเล่ากระบวนการให้ฟังนะครับ I'm a part of a group of media ministers in the United States who get together every year to talk about what we do. ผมเองนะครับอยู่ในเครือข่ายของผู้นำพันธกิจมีเดียที่อเมริกาซึ่งทุกปีเนี่ยเราจะใช้เวลาปีละครั้งมารวมตัวพูดคุยกัน And so they asked me to talk about this training program I developed. เขาก็ถามผมถึงโครงการอบรมวอลันเทียร์ที่ผมพัฒนาขึ้นมา And so I talked to them about it, and at the end of my talk, I left room for Q&A. พอผมพูดเรื่องนี้เสร็จเนี่ยผมก็เปิดพื้นที่นะครับให้ถามตอบ And these are the largest Baptist churches in the United States that were represented in this meeting. แล้วในการประชุมนั้นนะครับก็เป็นคริสตจักรที่ใหญ่เป็นคริสตจักรแบปติสต์ขนาดใหญ่ระดับต้นๆเลยของอเมริกา And so at the end of my talk, I asked them, "So what all are you guys doing?" พอผมพูดเสร็จผมก็ถามคนอื่นว่าแล้วพวกคุณทำอะไรกันบ้าง And it was very quiet. ปรากฏว่าห้องเงียบครับ And to my surprise, none of these churches were doing any sort of structured volunteer training. ปรากฏว่าคริสตจักรต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มาอยู่ในประชุมไม่มีคริสตจักรไหนเลยที่มีการฝึกอบรมอาสาสมัครให้ทำงานอย่างเป็นระบบ So that opened my eyes to the fact that somebody needed to be creating this program for others to copy. ผมเองก็เลยพระเจ้าเปิดตาเห็นว่าต้องมีใครสักคนเริ่มต้นให้คนอื่นทำตาม So that's what I've done. ผมก็เลยทำครับ And I'm going to say it again, just like I said in our last session, anything we do is scalable. เราก็อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่พูดในทุกเซสชันนะครับว่าทุกอย่างที่สอนไปสามารถยืดหดขนาดของมันได้ So let's talk about what I would consider to be a three-pronged approach to volunteer training. เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่พูดตอนนี้ก็คือว่าแนวทางในการพัฒนาอาสาสมัครนะครับ3ด้าน There's a spiritual element to it. ด้านแรกคือด้านฝ่ายวิญญาณ There's a philosophical aspect to it. ด้านที่2คือด้านแนวคิดปรัชญา And there's a cognitive aspect to ด้าน it. ที่3คือด้านการเรียนรู้ So let's talk about the spiritual, which we've already been talking about. นะครับเรื่องฝ่ายวิญญาณเราก็ได้คุยกันไปแล้ว We've already seen this verse a few times, correct? แล้วข้อพระบีข้อนี้นะครับก็โชว์ขึ้นหลายรอบแล้วด้วย But you'll notice this time I've added verse 9. นะครับแต่ตอนนี้เริ่มเพิ่มข้อที่9ไปด้วยในฟิลิปปีบทที่4 And it says, "What you have learned and received and heard and seen in me, practice these things." สิ่งนี้ที่ท่านได้เรียนรู้ได้รับและได้ยินจากข้าพเจ้าก็ขอให้ท่านฝึกปฏิบัติตามสิ่งเหล่านั้น Now, when we're talking with our volunteers, all of the talk that we've had up to this point about excellence is very important. เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงอาสาสมัครเนี่ยทุกอย่างที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องของความเป็นเลิศนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก Because we want to make sure that our volunteers understand we're not just trying to make them be perfect. เราต้องการให้อาสาสมัครทุกคนรู้ว่าเราไม่ได้ต้องการให้เขาสมบูรณ์แบบ And it's important to define excellence biblically
so that they don't feel like this is a production talk. แต่เราอธิบายคำว่าการทำให้เป็นเลิศเนี่ยนะครับตามแนวทางของพระคัมภีร์เพื่อเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเราพยายามจะผลักดันเขาให้แบบทำการแสดงหรือเป็นการผลิตรายการออกมา So we also have to make sure that we tell them we expect that not only would you be excellent in running a camera or running sound, เพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าเราเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คาดหวังว่าเขาจะดูแลเรื่องภาพเรื่องเสียงได้อย่างดีอย่างเป็นเลิศเท่านั้น We also expect that you would be pursuing excellence in every other area of your life. แต่เราต้องการให้คุณนั้นก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้านของชีวิตของคุณ And you should ask yourself, are you practicing excellent forgiveness? เราก็ต้องถามเลยว่าแล้วเราเป็นผู้ที่ให้อภัยได้อย่างดีเลิศหรือเปล่า Excellent mercy. เราเป็นคนที่มีความเมตตาอย่างดีเลิศหรือเปล่า Excellent patience. เราเป็นคนที่มีความอดทนอย่างดีเลิศหรือเปล่า Excellent kindness. เรามีความกรุณาอย่างดีเลิศไหม Excellent self-control. เราสามารถควบคุมตัวเองได้อย่างดีเลิศหรือเปล่า Are you being excellent in your spiritual life? เราเองนั้นชีวิตฝ่ายวิญญาณเองเราดีเลิศหรือยัง So I want to make sure the volunteers don't think I'm just trying to make sure that they're good at running a camera. เพราะฉะนั้นเราทำไงให้อาสาสมัครของเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเองเพียงแค่สนใจให้เขาควบคุมกล้องควบคุมเสียงได้ดี I want to make sure that they understand that I want them to have a good life in every aspect of their life. เราต้องทำให้เขาเข้าใจว่าเราเองก็ต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีในทุกๆด้านไปพร้อมกัน So once again we come across this quote from John Piper about undistracting excellence. นะก็กลับมาที่ประโยคนี้ครั้งหนึ่งของจอห์นไพเปอร์นะครับเรื่องของความเป็นเลิศที่ไม่ดึงดูดความสนใจ But you know he says something very important in here that we haven't talked about yet. มีประโยคนึงในนี้ซึ่งสำคัญมากแล้วเรายังไม่ได้พูดถึงนะ He says, therefore, brothers, we are not professionals. บอกว่าดังนั้นพี่น้องทุกคนเราไม่ใช่มืออาชีพ So what does that mean? แปลว่าอะไรครับ It means before we get caught up in the fact that we are directing or running the switcher or running sound. ก่อนที่เรามัวแต่จะสนใจกับการที่เราแบบเป็นคนคุมสวิตเชอร์เป็นคนทำซาวด์เป็นคนทำอะไรต่างๆ And before we think that we're very important because we do those things, นะก่อนที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ we have to remember that God doesn't need that. เราต้องรู้ก่อนว่าแท้จริงพระเจ้าไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ Acts 17:25 through 26 says, กิจการบทที่17นะครับข้อ25ถึง26 The God who made the world and everything in it is not served by human hands as though he needs anything. พระเจ้าผู้สร้างโลกนี้และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนั้นไม่ได้รับการปฏิบัติโดยมือของมนุษย์ Since he himself gives to all men life and breath and everything. พระองค์นั้นเป็นผู้ประทานชีวิตให้กับมนุษย์และลมหายใจทุกสิ่งทุกอย่าง In Psalm 50:15, และสดุดีนะครับบทที่50ข้อ15 If I were hungry, I wouldn't tell you. นะครับถ้าเราหิวเราก็จะไม่บอก Call on me, I will deliver you, you will glorify me. จงร้องต่อเราเราจะปลดปล่อยเจ้าและเจ้าจะถวายเกียรติแด่เรา And once again, John Piper has a great quote that says, We do not glorify God by providing his needs, และจอห์นไพเปอร์บอกว่าเราไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการจัดหาสิ่งที่พระองค์ต้องการ but by praying that he would provide ours and trusting him to answer. แต่โดยการที่เราอธิษฐานที่พระองค์นั้นจะทรงจัดเตรียมให้กับเราและไว้วางใจพระองค์ในคำตอบ We don't feed any of the needs of God. เราเองนั้นไม่ได้เป็นผู้ตอบเติมความต้องการของพระเจ้า And it's important not only for our volunteers to understand this, but for each one of us in this room to understand it too. เรื่องนี้ไม่ใช่แค่อาสาสมัครของเราที่ต้องเข้าใจแต่เราทุกคนต้องเข้าใจเองด้วย I think too many times we get caught up with this idea that God needs me to serve him. บ่อยครั้งเราไม่จะมีความคิดว่าพระเจ้าต้องการเราในการรับใช้พระองค์ But the Bible is very clear that God does not need us. แต่พระคัมภีร์พูดชัดเจนมากว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการเราหรอก But what? He wants to use us. แต่พระเจ้าต้องการใช้เรา So we have to set the table for that with our volunteers and with our staff and with ourselves. เพราะฉะนั้นเราเองจึงต้องชัดเจนในเรื่องนี้ระหว่างพวกเราสตาฟของเราตัวเราเอง God is glorified when we come to serve and he's able to use us and use his power through us. พระเจ้าได้รับเกียรติเมื่อพระองค์นั้นสามารถใช้เราและทำงานของพระองค์ผ่านเราได้ 2 Chronicles 16:9 2 พงศาว says, ดารนะครับ16ข้อ9
The eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show His might on behalf of those whose heart is blameless toward Him. พระเนตรของพระเจ้านั้นก็ทอดลงมาเหนือโลกนี้เพื่อสำแดงฤทธาของพระองค์เพื่อคนเหล่านั้นที่มีจิตใจไร้ตำหนิต่อพระองค์ 1 Peter 4:11 says, "Whoever serves, let him serve by the strength God supplies, so that in everything God may be glorified." เป็นตัวบทที่14ข้อ11ใครก็ตามที่ปฏิบัติรับใช้ให้เขาทำด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเพื่อพระองค์จะได้รับเกียรติในทุกสิ่งทุกอย่าง So the only right way to serve God is in a way that reserves for Him all the glory. เพราะฉะนั้นวิธีเดียวในการรับใช้พระเจ้าคือการรับใช้ที่พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่ได้รับเกียรติ Now, up to this point, we haven't talked about a camera. We haven't talked about a soundboard. มาถึงจุดนี้เรายังไม่ได้พูดเรื่องกล้องพูดเรื่องมิกเซอร์เรื่องอะไรเลย We haven't talked about anything technical. นะครับเรายังไม่ได้พูดด้านเทคนิคเลย We're setting the table for our volunteers and for ourselves to understand the deeper meaning of what we do. แต่เราเปิดพื้นที่ให้ตัวเราเองอาสาสมัครของเราเข้าใจความหมายที่ลึกกว่านั้นในสิ่งที่เขาทำอยู่ And when you're talking with your volunteers, or especially with new potential volunteers, เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดคุยกับอาสาสมัครของเราหรือคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นอาสาสมัคร this is where it should start. นี่คือจุดเริ่มต้นครับ You don't start by putting them on a camera. เราไม่ได้เริ่มต้นจากการมาถึงปุ๊บให้ไปยืนเฝ้ากล้องเลย You start by explaining the spiritual aspects and the why of what we do. เราเริ่มต้นจากด้านฝ่ายวิญญาณและทำไมเขาจึงทำสิ่งนี้ So now you take those spiritual aspects of it, เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงด้านฝ่ายวิญญาณของงานนี้ and you craft it into a philosophy for your media ministry. และเราเองก็เอามาปรับให้กลายเป็นปรัชญาการรับใช้ในภารกิจมีเดียของเรา When I was younger, I didn't like the idea of a mission statement. ตอนที่ผมอายุน้อยกว่านี้นะครับไม่ชอบที่จะมีเหมือนกับเป็นประโยคเป็นข้อความภารกิจประจำตัว I was one of those kids in school that was really good at math, but I didn't show my work very well. นะครับผมเองนะครับเป็นเด็กที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์แต่ก็ไม่ค่อยชอบทำงาน I always felt like it shouldn't matter. I got the right answer, so what do you care how I got there? นะเพราะฉะนั้นสำหรับผมคือถ้าสุดท้ายเนี่ยได้คำตอบก็พอแล้ววิธีการไม่ใช่เรื่องสำคัญ So mission statements were always something that didn't make a lot of sense to me because I felt like, well, I already know what we're doing. เพราะฉะนั้นบรรดาประโยคที่พูดถึงภารกิจวิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เห็นจะสำคัญเลย But in reality, it's important to be able to articulate what it is that your ministry is setting out to do. แต่ในความเป็นจริงมันสำคัญมากที่เราจะต้องแสดงออกมาให้เห็นว่าภารกิจของเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ You should be able to tell a potential volunteer in one sentence, เราต้องบอกกับคนที่จะสมัครเข้ามารับใช้กับเราในหนึ่งประโยคได้ maybe two, หรืออาจจะสองประโยค the purpose of your team. จุดประสงค์ของทีมของเรา And honestly, it should be pretty easy to come up with. แล้วจริงๆนะครับมันควรจะค่อนข้างง่ายๆนะฮะที่เราจะทำได้ But I would encourage you, don't sit in your office and create the mission statement and then tell the volunteers what it's going to be. แต่อยากจะหนุนใจเราครับอย่านั่งคิดเองอยู่ในออฟฟิศคิดเสร็จแล้วค่อยๆออกไปบอกเขาอย่างนั้นไม่เอานะครับ Gather your volunteers together and talk about what should our mission statement be. รวบรวมทีมเรามาด้วยกันแล้วคุยพร้อมกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรครับคือประโยคที่บ่งบอกถึงภารกิจวิสัยทัศน์ของเรา And as they're talking through it, you can write down key words that come up as they speak. แล้วพอเขาพูดออกมาปุ๊บเราจดลงไปครับอะไรคือคีย์เวิร์ดอะไรคือถ้อยคำที่สำคัญที่เขาพูดออกมา So for example, when I was at First Baptist Dallas, this was our mission statement. ยกตัวอย่างตอนที่ผมอยู่ที่คริสตจักร First Baptist นะครับนี่คือประโยคที่เป็น mission statement ของเรา The mission of the First Baptist Dallas Media Ministry volunteers is to serve to create an atmosphere of worship and allow for the presentation of the gospel with a high level of excellence. ภารกิจของภารกิจมีเดียคริสตจักร First Baptist นั้นคือการรับใช้เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการนมัสการและทำให้การนำเสนอพระกิตติคุณนั้นอยู่ในระดับที่เป็นเลิศอย่างสูงสุด Now, when I got to Prestonwood Baptist Church, we needed to come up with a mission statement for the media ministry there. พอไปอีกคริสตจักรหนึ่ง Prestonwood ก็ต้องมีอีกประโยคนึงเป็นประโยคใหม่สำหรับภารกิจที่คริสตจักรนั้น Prestonwood is different than First Baptist Dallas. ซึ่งสองคริสตจักรก็แตกต่างกันครับ
So our mission statement looks a little bit different. เพราะฉะนั้นประโยคภารกิจของเรานั้นก็ต่างออกไป It says the Prestonwood Media Volunteers are conduits of God's Word, proclaiming the gospel around the world as we enhance ministry and worship environments with excellent audio, video, and lighting. นะประโยคนี้บอกว่าอาสาสมัครของทีมมีเดียคิดจาก Prestonwood นั้นเราเป็นเครื่องมือแห่งพระคำของพระเจ้าในการประกาศพระกิตติคุณออกไปทั่วโลกเพื่อส่งเสริมภารกิจและบรรยากาศในการนมัสการด้วยความดีเลิศทางด้านเสียงวิดีโอและแสง Now in reality, if you look at these two mission statements, ในความเป็นจริงเมื่อเรามองดูสองประโยคนี้ they kind of say the same thing, จ right? ริงๆมันก็พูดอย่างเดียวกันถูกไหมฮะ But they're not using the same words แต่ไม่ได้ใช้คำเดียวกัน because the makeup of the culture of these two churches is very different. เพราะว่าวัฒนธรรมของสองคริสตจักรนี้แตกต่างกันออกไป But these statements were both come up with by the volunteers of each ministry. แต่คำต่างๆที่ร้อยเรียงเข้ามาเนี่ยครับล้วนออกมาจากอาสาสมัครของเราเอง So let's take it a step further. เราก้าวเข้าไปอีก You have your mission statement, and that's a fairly easy thing to figure เรา out. มีประโยคภารกิจของเราแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยครับที่จะไม่เกิดขึ้น Now we need to talk about core values. เราก็จะมีเรื่องของค่านิยมนะครับ core value Now the mission statement is the statement that says this is what we do. ประโยคภารกิจคือสิ่งที่เราพูดถึงว่าเราทำอะไร The core values tell us who we are. แต่ค่านิยมนั้นเป็นสิ่งที่บอกว่าแล้วเราเป็นใคร Now the core values are very important. I'm going to read you the core values for the First Dallas Media Ministry. นะค่านิยมผมจะอ่านให้ฟังนะครับนี่เป็นของคริสตจักร First Dallas Service. นะครับการรับใช้ Media volunteers strive to serve God through volunteering as part of their offering as well as serving each other. อาสาสมัครในทีมมีเดียนั้นมีความตั้งใจที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยการอาสาเป็นส่วนหนึ่งในการถวายของเขาดังที่เราปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกัน So we want them to value serving in the church, เราอยากให้เขาเห็นคุณค่าการรับใช้ในคริสตจักร but we also want to have good community within the volunteer group. ขณะเดียวกันเราก็ต้องการให้มีสามัคคีธรรมมีชุมชนเกิดขึ้นท่ามกลางทีมอาสาสมัครของเรา And so we want them to serve each other. เราต้องการให้เขาปฏิบัติซึ่งกันและกันด้วย When one of our media staff members, their house got hit by a tornado. ปรากฏว่ามีสมาชิกทีมมีเดียคนหนึ่งของเราเนี่ยปรากฏว่าบ้านเจอพายุทอร์นาโดทำผ่านไป The very next day we had 30 media volunteers in their yard cleaning up the damage. วันรุ่งขึ้นเราระดมทีมมีเดีย30 คนไปช่วยทำความสะอาดสวนที่บ้านเขา That's serving each other. ปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกัน Worship. การนมัสการ Media volunteers strive to enhance the worship experience while worshiping themselves. ทีมอาสาสมัครมีเดียนั้นตั้งใจที่จะส่งเสริมพัฒนาประสบการณ์ในการนมัสการขณะที่ตัวเองก็นมัสการไปด้วย So on the one hand, somewhat obviously, we are part of making the worship service happen. แน่นอนครับเราเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้รายการนมัสการในคริสตจักรได้เกิดขึ้น But on the other side of that, we should be making what we do an act of worship. ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราทำนั้นควรจะเป็นท่าทีแห่งการนมัสการ Humility. ความถ่อมใจ Media volunteers always maintain an attitude of humility through service. อาสาสมัครทีมมีเดียนั้นจะต้องรักษาท่าทีความถ่อมใจตลอดการรับใช้ของเขา You know, you're giving people a lot of power เพราะว่าเราให้เขามีอำนาจ when they can hit a button and turn all the lights out. นะเขากดปุ่มเดียวนะครับไฟมาไฟดับได้เลย Or when they can move a fader and turn the pastor's mic off. เขาสามารถปิดไมค์เสียงพิบาลก็ยังได้ You like that one, isn't it? นะชอบใช่ไหม No, you like that one. You said it really loud. เราพูดจะมีเสียงแบบรู้สึก I see what's happening. นะเคยโดนมาแล้วเนี่ย And so it's very important that we remind them and establish this core value of humility so that they don't let these things go to their head. สำคัญมากครับที่เขาจะต้องมีท่าทีความถ่อมใจเพื่อไม่ให้สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันสามารถเข้ามาในความคิดของเขา Growth. การเติบโต Media volunteers always strive for spiritual growth as well as growth in technical skills. อาสาสมัครทีมมีเดียนั้นจะต้องพยายามเติบโตในฝ่ายวิญญาณรวมถึงการเติบโตในด้านเทคนิค Now this is a difficult one in the churches that I've been in.
นี่เป็นส่วนที่ยากครับในคริสตจักรที่ผมเคยอยู่ Because a lot of times the media volunteers want to be there every single week. เพราะบ่อยครั้งนะครับคนที่เป็นอาสาสมัครมีเดียเนี่ยเขาอยากจะไปที่นั่นทุกอาทิตย์ And they would rather come and serve in media than go to a Sunday school class or a small group. แล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขกับการอยู่ทีมมีเดียมากกว่าไปเข้าชั้นเรียนพระคัมภีร์หรือไปเข้ากลุ่มเซลล์ Which means they're giving and serving every week, but they're not getting fed spiritually. แปลว่าเขามีส่วนรับใช้ทุกอาทิตย์ครับแต่ว่าเขาไม่ได้รับการเลี้ยงดูแลในฝ่ายวิญญาณ So we try and help them understand that one of our core values is that you grow spiritually, so you need to find a way to do that. เพราะฉะนั้นเราต้องหาหนทางในการที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณด้วย And then finally, excellence. และสุดท้ายความเป็นเลิศ That one's fairly obvious, and by this point, you've already set up excellence so well with your volunteers that this is a no-brainer. นะครับเมื่อเราสื่อสารเรื่องความเป็นเลิศอย่างชัดเจนกับอาสาสมัครของเราเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันไม่ต้องพูดถึงแล้ว So why do we need core values? ทำไมเราจึงต้องมีค่านิยมเหล่านี้ Clarity เพื่อความชัดเจน and accountability. เพื่อความที่เราสามารถรับผิดชอบดูแลซึ่งกันได้ I am clearly laying out for everybody on the team what it is that we expect to do and how we expect to act. ผมเองอธิบายอย่างชัดเจนทุกข้อครับว่าเราต้องการให้เขาเป็นยังไงและเราจะทำยังไงกันบ้าง And because we all agree that these are things that we need to be doing, และเมื่อเราเห็นพ้องร่วมกันว่านี่คือสิ่งที่เราจะทำร่วมกัน we can then hold each other accountable to it. เราเองจึงช่วยกันดูแลรับผิดชอบให้สิ่งนี้เกิดขึ้น So a few years ago, I had a pair of volunteers, a husband and wife, เมื่อ 2-3 ปีก่อนผมมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นอาสาสมัคร that started to be a problem for the team. 2 คนนี้เริ่มจะสร้างปัญหาในทีม They were not doing well at their jobs. เขาเองนะครับเริ่มมีปัญหาเรื่องการงาน They were not speaking well to other volunteers. แล้วก็เริ่มพูดจาไม่ดีกับอาสาสมัครคนอื่น And they were drawing a lot of attention to themselves in the process. ๆแล้วก็พยายามจะเรียกร้องความสนใจให้กับตัวเอง So I was able to sit down with them along with several of my leadership crew of volunteers. ผมเองก็ต้องนั่งคุยกับเขาพร้อมกับทีมผู้นำในภารกิจคนอื่น And we talked to them about the problem with growth, that they weren't growing in their technical skills. ๆแล้วก็คุยกับเขาถึงการเติบโตว่าเขาไม่ได้เติบโตขึ้นในความเข้าใจด้านเทคนิค And that they weren't serving other team members very well. และเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติรับใช้ทีมคนอื่น And that they had a major problem with humility. ๆและเขามีปัญหาหนักมากกับความถ่อมใจ And I asked them to take 6 months off และผมบอกเขาให้เขาพักการรับใช้6 เดือน so that they could get whatever was going on in their personal lives figured out. เพื่อเขาจะสามารถเคลียร์เรื่องต่างๆในชีวิตส่วนตัวออก And I offered, if I can help, or if we have a minister on staff who can help, และผมก็ we บอก would เขาว่า like to do that. ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมสามารถช่วยได้หรือมีสตาฟบางคนสามารถช่วยได้เราก็ยินดีช่วย Now they ended up quitting, สุดท้ายเขาก็ออกจากการรับใช้ and they ended up writing a letter to the pastor and the executive pastor, แล้วก็เขียนจดหมายหาศิษยาภิบาลนะกับศิษยาภิบาลด้านการบริหารด้วย saying that I was a terrible person. แล้วก็ไปบอกศิษยาภิบาลว่าผมเป็นคนที่แย่มาก I'm used to that. นะซึ่งผมก็ชินแล้ว But I was able to back everything up with these core values. แต่ผมสามารถที่จะยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่านิยมอันนี้ There was no arguing with this. เพราะนี่เป็นสิ่งที่เราไม่มานั่งโต้เถียงกัน They tried, but when I showed the pastor and executive pastor what we have in place and how they broke those rules, เขาอาจจะพยายามที่จะโยนความผิดให้ผมแต่เมื่อผมโชว์อันนี้ให้ศิษยาภิบาลเห็นและบอกว่าสิ่งที่เขาทำคือการละเมิดค่านิยมต่างๆเหล่านี้ it was obvious that this needed to happen. มันก็ชัดเจนมากว่าใครถูกใครผิด Now, how would that have gone if we didn't have these core values in place? สมมุติเราไม่มีค่านิยมหลักต่างๆเหล่านี้เนี่ยชัดเจนแต่แรก We would have still had the same problems, เราก็จะยังมีปัญหาเดียวกัน but instead of having all of this accountability in place, แต่แทนที่เราจะมีระบบความรับผิดชอบกันในนี้ it would have been a situation where I would be going to them explaining what I thought was wrong with them. กลับกลายเป็นว่าผมต้องดุมเข้าไปหาเขาเองแล้วพยายามจะอธิบายว่าผมคิดว่ามีอะไรผิดบ้าง And then it becomes an argument of, well, Brian thinks that we're terrible at what we do and he doesn't like us. กลายเป็นว่าไบรอันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำและไบรอันไม่ชอบเรา Which is not really the case. ซึ่งมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น But it's hard for me to argue with that. แต่ว่ามันจะยากมากที่ผมจะโต้เถียงกับเขา
So this is a protection for both the team in general and for you as the leader of that team. เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ปกป้องเรานะครับในตัวทีมเองแล้วก็เราซึ่งเป็นหัวหน้าทีม It also filters out people who might want to join the team who don't fit any of these core values. แล้วมันจะช่วยกรองคนซึ่งไม่ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับค่านิยมเหล่านี้ So in addition to that, remember that we in this room go home every night thinking about the media ministry. นอกจากนี้นะครับคือมันสำคัญพวกเราทุกคนเนี่ยกลับบ้านไปทุกวันแล้วก็คิดถึงภารกิจมีเดียของเรา It keeps us up at night. นะครับบางคนนอนไม่หลับมัวแต่คิดเรื่องภารกิจ We think about it all the time. เราคิดถึงมันตลอดเวลา Our volunteers, on the other hand, แต่ว่าทีมอาสาสมัครเราครับอีกแบบหนึ่ง have other lives. นะครับเขามีชีวิตอีกด้านหนึ่ง And they only think about this when they come on Sundays or maybe Wednesday nights. นะเขาคิดถึงภารกิจแค่มาวันอาทิตย์ตอนเช้าหรือไม่อาจจะมีคืนวันพุธที่เรามาเตรียมตัวกัน So we have to constantly cast this vision. เราเองจึงต้องถ่ายทอดนิมิตตรงนี้ออกไปตลอดเวลา In Bill Hybels' book Axiom, he has a really good illustration where he says everybody has a vision bucket. นะในหนังสือของ Bill Hybels ชื่อว่า Axiom นะครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีนิมิตที่เหมือนกับอยู่ในถัง But in the bottom of this bucket, there's a bunch of holes. แต่ว่าที่ก้นถังเนี่ยมันก็มีรูอยู่ And so when we fill somebody's vision bucket up with our vision, บางคนนะครับเราพยายามจะเติมถังแห่งนิมิตของเขาเข้าไปด้วยสิ่งที่มาจากเรา as soon as we're done, it starts leaking out the bottom of that ทันทีที่ bucket. เราคุยเสร็จถ่ายทอดเสร็จมันก็รั่วออกไปทีละเล็กทีละน้อยแล้ว So it doesn't take long before they don't remember what the vision is. เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาแป๊บเดียวครับจนเขาลืมไปแล้วว่าอะไรคือนิมิตวิสัยทัศน์ของเรา So we have to constantly be filling up that vision bucket for them. เราเองจึงต้องคอยเติมนะครับถังแห่งนิมิตวิสัยทัศน์นี้ให้กับเขา So you find opportunities to be presenting our mission statement and our core values over and over and over again. เพราะฉะนั้นเราต้องคอยย้ำอยู่เสมออะไรคือประโยคแห่งภารกิจของเราอะไรคือค่านิยมของเราคุยแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก And just when you start to see people roll their eyes when you bring up the core values or mission statement, you know that you've almost said it enough. นะและถึงแม้นะครับบางครั้งเราพยายามจะพูดบ่อยจนพูดปุ๊บจะเริ่มมีอาการมองบนอะไรเยอะขึ้นมานะฮะแต่ว่าให้เราก็ที่จะพูดไปจนถึงจุดนั้น There's a great book called Winning with Accountability. มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าชนะด้วยการที่เรามี accountable กัน It's written by a guy named Henry J. Evans. นะครับเขียนโดยคนที่ว่า Henry J. Evans. I used to have all of my paid staff read this book whenever I would hire a new person. เวลาผมจ้างใครมาทำงานเต็มเวลานะครับผมเองจะต้องให้เขาอ่านหนังสือเล่มนี้ Some of the tenets that are brought up in this book are things like specific communication. นะครับเรื่องราวหัวข้อหลักๆที่อยู่ในเรื่องนี้เช่นเรื่องของการสื่อสารอย่างเจาะจง So if I tell you that I want this project done later this week, เช่นเมื่อผมบอกว่าผมต้องการให้คุณทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จภายในสิ้นอาทิตย์นี้ that's not very specific. นั่นอาจจะไม่ได้เจาะจง If I say I want this project done by Thursday, ผมบอกว่าผมต้องการให้โปรเจกต์นี้เสร็จภายในวันพฤหัส is that Thursday morning? Is that Thursday ถาม evening? ว่าพฤหัสเช้าหรือเย็น But if I say I want this project done by Thursday at 1 o'clock because I plan to take it and do something with it after that time, สมมติผมบอกผมต้องการให้งานชิ้นนี้เสร็จวันพฤหัสบ่ายโมงตรงเพราะว่าผมจะต้องเอางานนี้ไปต่อยอดไปทำอย่างอื่นต่อ that is specific and there's no question about when this project needs to be due. นั่นคือการเจาะจงและไม่ต้องถามต่อเลยว่ามันจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ The book talks about ownership. หนังสือเล่มนี้ยังพูดถึงเรื่องของความเป็นเจ้าของ We want to instill ownership in our volunteers. เราต้องการใส่ความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมในอาสาสมัครทุกคน We want them to own the areas that we train them in. เราต้องการให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของในด้านที่เราพยายามจะฝึกเขาเข้ามา The book talks about having competency first and then adding bandwidth. นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการที่เรามีความสามารถก่อนแล้วจะมีสิ่งอันนี้แปลว่าอะไรดีเรียกว่ามี bandwidth นะครับคือมีขนาดศักยภาพ Then the book also talks about front-loading clear expectations. แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของความคาดหวังที่ชัดเจนตั้งแต่แรก
So the mission statement and the core values are all about front-loading clear expectations. เพราะฉะนั้นในประโยคพันธกิจของเราหรือค่านิยมนั่นก็คือความคาดหวังที่ชัดเจนที่เราจะให้เขาตั้งแต่เริ่มแรก But you also just have to speak very clearly about what your expectation for your volunteers is. เพราะฉะนั้นเราต้องมีการสื่อสารความคาดหวังที่ชัดเจนในบรรดาอาสาสมัครของเรา You know, for us, we use a tool called Planning Center Online. นะครับสำหรับเรานะครับเราใช้แอปที่ชื่อว่า Planning Center ออนไลน์เป็นตัวช่วย Have any of you heard of Planning Center มีใครรู้ Online? จักไหมฮะแอปที่ชื่อว่า Planning Center ออนไลน์ Couple of you. Okay, wow. All right, so we're going to talk about Planning Center in the next session. เดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังในชั่วโมงต่อไปนะ You remember how we talked about ownership a minute ago? จำได้ไหมครับเมื่อกี้เราพูดถึงการมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ One of the things that we did is we put together a leadership team for our volunteer crew. เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำคือเราสร้างทีมผู้นำอาสาสมัคร So we took all those positions that you just saw and we honed them down to these major areas. เราก็เอาตำแหน่งทุกอย่างที่ลิสต์มาเมื่อกี้ครับออกมาแล้วก็ย่อยออกมาเป็นหัวข้อหลักๆต่อไปนี้ And we decided that each one of these areas needed one or two, or in some cases 3 or 4 or 5 leadership crew members to own these areas.